นั่นตีกันช่วยอยู่ไอ้ยกตีไปเด็กคนนี้อยู่นะยืนด้วยเลยฝนตกก็ว่าจะ ตกกันมาจ้ะ เอาเดี๋ยวมาตกแล้ว เขาทิพย์กันมา ทานด้วยหรือไม่เปียก